บนโซเชียลมีข้อสงสัยในความเชื่อที่ว่าการกินเนื้อวัวร่างกายจะย่อยยากกว่าการกินเนื้อสัตว์ชนิดอื่นชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามไปที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับเนื้อวัวนั้นย่อยยากกว่าเนื้ออื่นจริงไหมครับถ้าเกิดว่าเราหมายความว่าใช้เวลาในการย่อยนานกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็มีแนวโน้มที่จะจริงครับเนื้อวัวเนี่ยจะมีพวกเส้นใยแล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ค่อนข้างเหนียวและแข็งแรงกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นการเคี้ยวใช้พลังงานเยอะความจริงแล้วกระบวนการย่อยอาหารนั้นไม่ใช่เริ่มที่ในกระเพาะนะครับแต่นับตั้งแต่เข้าปากการย่อยเชิงกลก็คือเราใช้ฟันเคี้ยวให้อนุภาคของตัวอาหารเนี่ยมันเล็กลงผ่านเข้าสู่ระบบย่อยอาหารน้ำย่อยเข้ามาย่อยตัวโปรตีนเนี่ยกลายเป็นหน่วยย่อยที่เรียกว่ากรดอะมิโนแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดแล้วรีบกลืนเนี่ยพื้นที่ผิวมันน้อยกว่าน้ำย่อยสัมผัสกับตัวอาหารได้น้อยกว่าใช้เวลาในการย่อยนานกว่าเราก็จะรู้สึกท้องอืดอาจจะไม่สบายท้องได้มากกว่าถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดนี่ร่างกายจะย่อยไม่ได้หรอครับคงไม่ถึงขั้นย่อยไม่ได้ครับเพียงแต่จะใช้เวลาในการย่อยนานขึ้นลำไส้ของคนเรายาวพอที่น้ำย่อยมันจะย่อยได้หมดอยู่แล้วครับแบบนี้เราไม่ควรกินเนื้อวัวหรือเปล่าครับกินได้นะครับทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหรือจะกินในรูปเนื้อบดเนื้อสับแล้วก็กินในปริมาณที่ไม่เยอะมันมีงานวิจัยที่เขาพบว่าการกินเนื้อบดเคี้ยวง่ายกว่าแล้วใช้เวลาในการย่อยสั้นกว่าเป็นแบบสเต็กเป็นชิ้นๆดูดซึมได้เร็วกว่าด้วยจริงๆเนื้อวัวเนี่ยมันก็มีคุณค่ามันให้สารอาหารที่สำคัญที่บางครั้งเราอาจจะหาในอาหารอื่นไม่ได้อย่างเช่นพวกธาตุเหล็กสังกะสีหรือวิตามิน B12 แต่ถ้าไม่อยากกินถ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินก็ได้ครับก็มีอาหารอื่นที่ให้สารอาหารเดียวกับเนื้อวัวเหมือนกันอย่างเช่นกินไข่แดงแหล่งของธาตุเหล็กที่ดีเหมือนกันโปรตีนจากพืชดูย่อยง่ายกว่าแต่ว่าต้องอาศัยการวางแผนอย่างรอบคอบดังนั้นเมื่อกินเนื้อส่วนสำคัญคือเคี้ยวให้ละเอียดเลือกให้หลากหลายดีกว่าย่อยยากย่อยง่ายเนี่ยถ้าเราหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเคี้ยวให้ละเอียดมันคงไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพในการย่อยมันลดลงต่อให้เป็นเนื้อวัวก็คิดว่ายังย่อยได้อยู่ดีส่วนผู้สูงอายุคงไม่จำเป็นต้องตัดออกไปอาจจะปรุงให้เนื้อสัตว์มันอ่อนนุ่มขึ้นสำหรับผู้สูงอายุปริมาณน้ำย่อยจะลดลงการย่อยจะใช้เวลาเยอะกว่ากินคู่กับอะไรแล้วจะช่วยย่อยได้ไหมครับที่จับคู่กันกินอะไรเงี้ยคงไม่ได้มีผลมากมายกันขนาดนั้นยกเว้นในคนที่ขาดเอนไซม์จากตับอ่อนในการย่อยมันก็จะมีพวกยากินกับน้ำอัดลมช่วยย่อยไหมครับน้ำอัดลมคงไม่ได้ช่วยย่อยจริงๆน้ำอัดลมเป็นกรดน้อยกว่ากรดในกระเพาะอาหารเลยครับดังนั้นสรุปแล้วเรื่องเนื้อวัวย่อยยากนี่เป็นยังไงครับก็ย่อยยากจริงเมื่อเปรียบเทียบกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นแต่หมายความว่าไม่ควรกินไหมไม่ใช่เราสามารถทำให้มันย่อยง่ายขึ้นด้วยการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็กินในปริมาณที่ไม่เยอะมากเท่านั้นเองครับไม่ว่าเนื้อสัตว์ชนิดไหนก็คงจะย่อยได้มีประสิทธิภาพเหมือนกันครับอาหารจะมีประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อเรากินอย่างเข้าใจหลากหลายและในปริมาณที่เหมาะสมนะครับยังมีหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เมื่อเราจะเผยแพร่อะไรต่อไปก็เอาเรื่องที่มันถูกต้องให้เขาไม่งั้นเราจะเสีย